สีเขียวพริ้วไปตามทางสิ่งงามที่ไหลคลออยู่ไม่ไกลธรรมชาติกำลังโอบกอดหัวใจแค่ได้ออกมาใช้เวลาแบบนี้นั่งมองวิวดีๆไปด้วยกันทุกช่วงเวลาธรรมดากลับกลายเป็นความสุขแสนพิเศษสวัสดีครับวันนี้เนี่ยผมอยู่ที่ชะอมนะตอนนี้เนี่ยชะอมมีน้ำแล้วนะครับผมอยู่ที่ลานกลางเต็นท์กลิ่นไอดินนะเดี๋ยวดูนะครับตอนนี้น้ำมีแล้วนะชะอมนี่ครับตรงจุดนี้นะเป็นจุดไฮไลท์เลยนะครับของร้านที่นี่นะน้ำตกที่ไหลลงมาตอนนี้น้ำมีเยอะแล้วนะครับแล้วก็น้ำตรงเนี้ยจริงๆน่าจะโดดได้แล้วล่ะนะครับแล้ววันนี้เนี่ยผมเลือกกางล็อกนี้เลยนะครับล็อกที่วิวดีที่สุดของที่นี่นะ A1 นะครับแต่ว่าต้องขนของมานะนี่ก็คือขนรถเข็นมานะครับจากตรงนู้นนะรถเข็นเขามีให้เข็นแค่รอบเดียวก็ถึงเลยก็ครบเลยตอนนี้ก็ฝนเริ่มปล่อยแล้วนะครับเดี๋ยวรีบกางเต็นท์ก่อนนะเดี๋ยวมาดูบรรยากาศกันนะครับ
ก็ตอนนี้ผมก็กางเต็นท์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะนี่ครับแล้วก็วิวเป็นน้ำตกนะวิวดีมากเลยนะครับแต่ว่าคือผมเนี่ยขอเดินรีวิวลานกับห้องน้ำเนี่ยเป็นตอนท้ายคลิปเลยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกางล็อกที่อยู่ริมนะครับแล้วห้องน้ำเนี่ยจะต้องเดินไปเข้าตรงนู้นเลยนะครับก็สรุปพรุ่งนี้ทีเดียวเลยเพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยจะลงเล่นน้ำกันแล้วนะครับลูกผมเนี่ยกับแฟนเนี่ยรอแล้วนะครับแล้วก็ช่วงบรรยากาศกำลังดีเลยนะเดี๋ยวเพื่อฝนตกขอลงเล่นน้ำก่อนนะครับ
เอาไหมสวัสดีตอนเช้าครับก็คือตอนนี้9 โมงจะ9 โมงครึ่งแล้วนะต้องยอมรับเลยครับว่าเมื่อคืนนี้ผมนอนสบายมากๆนะครับแล้วก็ฝนตกนะครับเมื่อคืนเนี่ยฝนตกปล่อยๆทั้งคืนเลยนะนอนสบายมากๆครับเช้ามาเนี่ยผมตื่นสายเลยตื่น8 โมงคือต้องยอมรับเลยว่าเมื่อเช้านี้ผมก็ไม่ได้ถ่ายอะไรเลยนะครับก็เลยเดี๋ยวจะมาปิดคลิปทีเดียวเลยนะครับถ้าพูดถึงที่ชะอมนะลำธารที่มีน้ำตกสวยที่สุดในชะอมนะผมมองว่าเป็นที่นี่ครับกลิ่นไอดินนะแล้วก็มีจุดกลางเต็นท์ที่เห็นวิวสวยขนาดนี้นะครับแบบเปิดเต็นท์ออกมาแล้วก็เห็นวิวน้ำตกแบบนี้ได้เลยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆเนี่ยมีลานไหนนะที่คิดว่ามีน้ำตกสวยกว่านี้หรือสวยแบบนี้ในชะอมนะแนะนำผมมาได้เลยนะครับผมจะไปนะจากตรงน้ำตกเมื่อกี้นะก็จะมีทางเดินไปยาวไปจนถึงสุดนู่นเลยครับทางนี้เป็นทางเดินนะครับแล้วก็เป็นทางรถเข็นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยใครมากางที่เดียวกับผมในสุดหน้าน้ำตกเนี่ยต้องเข็นรถเข็นมานะแล้วก็บริเวณสนามหญ้าตรงนี้นะครับเป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมดเลยนะแล้วก็เขาจะเป็นเหมือนเป็นล็อกนะครับเป็นล็อกที่สามารถจองล็อกได้นะล็อกกางเต็นท์ที่เนี่ยเขาก็จะเป็นเหมือนเป็นล็อกหน้านะครับที่ติดกับลำธารแล้วก็ล็อกข้างหลังนะข้อดีก็คือเนี่ยสามารถมากางเป็นกลุ่มเพื่อนที่เป็นล็อกติดกันเป็นกระจุกแบบนั้นอะได้ด้วยนะครับแล้วก็ลานที่นี่เนี่ยร่มไม้ค่อนข้างเยอะคือเป็นร่มไม้แบบแน่นๆเลยอะนะลำธารเนี่ยตรงนี้นะครับลำธารเนี่ยจะยาวไปตั้งแต่ตรงน้ำตกเมื่อกี้นะยาวไปตรงเนี้ยก็คือ200 เมตรได้นะครับ
ก็นั่นแหละครับทำให้การเดินไปห้องน้ำของเราที่อยู่ตรงเนี้ยเนี่ยเดี๋ยวเราเลยบ้านพักไปตรงเนี้ยนะครับจะมีทางเลี้ยวไปห้องน้ำตรงนี้นะครับก็ราวๆ200 เมตรนะครับแต่ว่าทางเดินดีครับร่มนะอาจจะมีช่วงเนี่ยผมจะเข้ามาเดินในร่มนะครับแล้วก็นี่ครับน้ำนี่นะเขาก็จะมีเป็นโซนแบบน้ำตื้นด้วยนะครับนี่คือเอาจริงๆอ่ะน้ำตกตรงนู้นนะเป็นโซนที่ถ่ายรูปสวยที่สุดนะครับแต่น้ำที่น่าเล่นที่สุดในมุมมองผมนะนี่ครับคือโซนระหว่างแนวลำธารที่อยู่หน้าเต็นท์สำหรับลานกลางเต็นท์แถวโซนตรงนี้นะเพราะว่าคือน้ำมันไหลแล้วก็เป็นน้ำแบบตื้นๆนะครับน้ำแบบตื้นๆคือลงไปนั่งแช่ได้เลยนะนั่งเล่นน้ำกันได้สบายเลยนะครับนี่แล้วก็ตรงนี้นะอันนี้เป็นบ้านพักของที่นี่นะครับโซนบนเขาเนี่ยเขาก็จะมี3 หลังนะแล้วก็จะมีโซนตรงนู้นอีกนะครับโซนตรงนู้นก็อีก4 หลังนะค่ากางเต็นท์ที่นี่นะครับก็คือ200 บาทต่อคนต่อคืนนะครับก็เด็กเนี่ยถ้าต่ำกว่า7 ปีเนี่ยฟรีแต่ถ้าเกิดว่า7 ปีถึง12 ปีเนี่ยก็คือเสีย80 บาทนะครับที่นี่ใช้แอร์เคลื่อนที่ไม่ได้นะครับแต่ว่าที่นี่เนี่ยบรรยากาศค่อนข้างจะร่มเย็นเลยนะครับลองสังเกตดูนะครับถ้าไปกางเต็นท์ที่เป็นแบบใต้ต้นไผ่จะรู้สึกแบบอากาศจะเย็นลองสังเกตดูครับนั่นเนี่ยที่นี่เนี่ยเป็นต้นไผ่ริมทานค่อนข้างเยอะนะครับอันนั้นเป็นบ้านพักนะบ้านพักที่นี่นะครับก็คือเริ่มต้นที่ 2,500 บาทนะครับพักได้2 คนนะแล้วก็เขาจะมีอาหารเช้าให้นะครับอาหารเช้าเนี่ยก็จะเป็นพวกข้าวต้มเป็นไข่กระทะน้ำส้มอะไรพวกเนี้ยนะครับแล้วก็มื้อเย็นเนี่ยเขาจะมีเป็นหมูกระทะให้ด้วยนะครับหรือใครจะโทรสั่งข้างนอกมาก็ได้นะสำหรับใครที่มากางเต็นท์นะครับแต่บ้านพักเนี่ยน่าจะรวมอยู่เลยนะครับเดี๋ยวเข้าไปดูห้องน้ำกันมาดูนะครับอันนี้เป็นโซนล้างมือล้างหน้านะครับล้างจานนะดีนะครับและที่ผมชอบมากๆคือลานกางเต็นท์ที่มีฟองน้ำมีน้ำยาล้างจานให้เนี่ยผมชอบนะครับน้ำก็ไหลแรงดีนะครับเดี๋ยวไปดูภายในห้องน้ำผมขอห้องนี้เลยที่ผมถ่ายแบบเร็วๆเลยนะเพราะว่าเนี่ยเป็นช่วงเช้านะครับห้องน้ำก็ยังไม่ได้ทำความสะอาดอะไรนะแต่ดูครับห้องน้ำเขาสะอาดนะดูห้องน้ำเขาสะอาดมากๆครับแต่ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นอย่างเดียวนะแล้วก็จะแยกชายหญิงเป็นห้องยาวแบบนี้นะยาวไปนู่นเลยนะครับก็จะมีนะครับเป็นชาย3หญิง3นะครับก็ประมาณนี้นะส่วนเสื้อชูชีพตรงเนี้ยนะครับก็คือหยิบใช้ได้เลยนะของฟรีใช้ได้ฟรีนะครับแล้วก็รถเข็นเขาก็จะมีให้นะครับรถเข็นมีให้แล้วก็พวกอุปกรณ์แคมปิ้งนะพวกโต๊ะเก้าอี้อะไรพวกเนี้ยก็สามารถเช่าได้หมดเลยนะครับเต็นท์เช่าที่นี่เขาก็มีนะ400หรือ450นี่แหละนะครับก็คือเป็นเต็นท์เช่ารวมเครื่องนอนนะแต่ว่าต้องเสียค่าเข้าเนี่ยต่างหากนะครับก็คือหัวละ200 บาทนะครับสำหรับคนที่มากางเต็นท์นะคลิปนี้เนี่ยอาจจะไม่มีอะไรเยอะนะครับแต่ผมก็คิดว่าถ่ายบรรยากาศโดยรวมให้เพื่อนๆได้ดูทั้งหมดแล้วแหละนะครับนั้นเนี่ยก็ฝากไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับที่นี่กลิ่นไอดินนะครับลานกลางเต็นท์กลิ่นไอดินชะอมสระบุรีนะตอนนี้ชะอมมีน้ำแล้วที่อีกที่กลิ่นไอดินตรงเนี้ยน้ำเยอะโดดได้เลยนะครับแล้วก็ใครจะจองสอบถามนะผมขึ้นรูปเพจไปให้แล้วนะครับรูปเพจของกลิ่นไอดินนะแล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ของผมด้วยนะครับและครั้งหน้าเนี่ยผมจะพยายามพาไปที่สวยๆอีกแน่นอนนะครับสำหรับคลิปนี้เนี่ยก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับติดตามเราออกไปเที่ยวกันออกไปพบเจอเรื่องราวที่สำคัญรอยยิ้มเสียงหัวใจ
เราจะพาไป ให้ทุกคนได้รู้ความสุขมีอยู่รอบกายเสียงน้ำไหลคลอแค่ข้างทางหมู่เราพันกระพริบบนฟ้าไกลก่อนนอนข้างแคมป์ไฟอุ่นใจเช้าอีกวันเราเตรียมตัวไปต่อ